าดาวนี่ทำปลาดาวนี่สวยไหมพี่กัสนี่คือปลาดาวที่สวยนะสวยปะไม่กิฟนี่มือลูกเสาด้วยมันจะมาจัดการแม่กิฟได้เลยต้องยิงก่อนเฮ้ยการหนีเลยการหนีแล้วการหนีโอ้ยพี่กัสครับมาตัวนี้พี่กัสจัดการก่อนลูกออกัสมาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ออกัสด้วยนะครับใช่ไหมเฮ้ยพี่กัสตัวเองยิงก่อนลูกโอเคถ้าใส่น้ำเยอะไปอ่ะมันยิงไม่ออกใช่ไหมไหนพ่อของเราดูหน่อยเราต้องเอาน้ำออกไปก่อนนะใช่ไหมเฮ้ยพี่เกดได้อะไรมาเฮ้ยมันติดเปลือกหอยนี่มันคือเปลือกหอยอะไรอ่ะแสดงว่ามันตายแล้วเนี่ยมันถอดเปลือกออกมาแบบนี้ใช่ปะโอเคพี่เกดตรงนั้นตัวหนึ่งการยิงก่อนลูกพี่เกดแม่มาพี่เกดตรงนั้นตัวหนึ่งบนฝั่งเร็วยิงโอเคเฮ้ยพ่อยิงให้มาอีกตัวหนึ่งบนฝั่งมันจะมาจัดการเราแน่เลยยิงพี่กัสไปไหนอะครับไปไหนอะเราจะมาดูซิว่ามันจะมีปลาหรือเปล่ามันอาจจะมีปลาได้นะพี่เกดตอนนี้แดดออกแล้วมีปลาเปล่ามันมีปลานะโอเคลูกสาวตายแล้วสวยป่ะเฮ้ยแม่กิฟต์ตรงนี้มือลูกสาวด้วยมันจะมาจัดการแม่กิฟต์ได้เลยทุกคนเฮ้ยทุกคนครับพ่อมีของเล่นมาให้ด้วยนะนี่คือของเล่นนะทุกคนนะมันจะเป็นอุปกรณ์ก่อทรายนะเดี๋ยวจะให้พี่เกียรกับพี่กัสช่วยกันก่อทรายนี่เราจะมาก่อทรายกันมันเป็นทรายเปียกใช่ไหมพี่เกดไม่สามารถที่จะเอามาเป็นแม่พิมพ์ได้ใช่ปะนั่นไงเป็นทรายเปียกนะนี่เป็นตัวร่อนทรายใช่ปะเพื่อที่จะให้ทรายละเอียดเนี่ยตัวนี้เป็นตัวร่อนทรายนะอันนี้คืออะไรปลาดาวอันนี้อะไรเนี่ยโอ้มันมีทั้งคาดทั้งจกเลยนี่เห็นไหมแล้วมีอะไรอีกอะเป็ดอยู่ไหนอะครับโอ้ยเป็ดอยู่นี่ทุกคนคือเป็ดนะที่น้องจะเอามาเป็นแม่พิมพ์ในการก่อทรายนะทุกคนนะแต่ว่ามันต้องเป็นทรายแห้งใช่ไหมอันนี้มันทรายมันเปียกมันทำไม่ได้นะทุกคนนะน้ำพาไหลไปแล้วทุกคนนะอันนี้มีปลาดาวด้วยนะพี่เกดอุ้ยน้ำทะเลชัดปูลงไปแล้วมีเป็ดด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยมีหอยด้วยพี่กัสนี่เฮ้ยนี่ปลาดาวพี่กัสใช่ไหมพี่กัสทำไมดิทำเป็นแม่พิมพ์ใหม่เอานี่เป็ดดีกว่าลูกเป็ดนี่ตรงนี้ครับน้องๆลูกเป็ดเฮ้ยนี่เป็ดนี่คือเป็ดนะเราเอาปูดิปูทำได้ไหมเดี๋ยวขอรูปปูหน่อยเฮ้ยปูทำไม่ได้แต่ปลาดาวน่าจะทำได้เฮ้ยพี่กัสนี่ปลาดาวหลายตัวเลยเกณฑ์มาดูนี่คือปลาดาวนะปลาดาวนี่ทำปลาดาวนี่สวยไหมพี่กัสพี่เกดทำลูกอุ้ยนี่เป็ดพี่เกดนะทุกคนเป็ดพี่เกดโดนน้ำซัดหายไปแล้วอุ้ยน้ำซัดปลาดาวพี่กัสนี่เดี๋ยวพ่อไปทำข้างบนนี้ดีกว่านี่ปลาดาวนี่เอ้ยปลาดาวโดนน้ำซัดครับทุกคนนี่ปลาดาวนี่เป็ดพี่เกดนะเห็นเปล่านี่เรามีนี่ด้วยทุกคนนะปูเราเอามาปูมาทำดิกุ้งไม่ใช่กุ้งเฮ้ยกุ้งทำไม่ได้ว่ะกุ้งทำไม่ได้ทุกคนแต่ว่าปลาดาวทำได้นะนี่สวยเลยทำอยู่ข้างๆเป็ดพี่เกดดีกว่านี่ไงเป็ดนี่คือปลาดาวที่สวยนะสวยปะโอ้ปลาดาวหลายตัวมีเป็ดด้วยนี่กุ้งไงนี่คือกุ้งแต่กุ้งมันทำไม่ได้ครับทุกคนทำได้แค่ปลาดาวแล้วก็เป็ดอะไร
อะไรครับอะไรครับเฮ้ยพี่กัสเจออะไรอ๋อน้ำทะเลซัดขึ้นมาบนฝั่งแล้วกัสนี่คือปูนะโอ้พี่เกศครับตัวนั้นตัวหนึ่งพี่กัสครับพี่กัสยิงตัวนั้นก่อนไดโนเสาร์อยู่บนทะเลเร็วโอเคเฮ้ยทำไมไดโนเสาร์มันลงมาในน้ำได้นะพี่เกศ จุ๊บๆไว้ก่อนจะแกล้งกัด จุ๊บแก้ของกัสนะทุกคนนะเอาพี่เกศจัดการเฮ้ยวิ่งการหนีเลยการหนีโอ้ยพี่กัสครับมันตัวหนึ่งพี่กัสจัดการก่อนเร็วยิงโอเคใช่ไหมไดโนเสาร์ไม่ได้มาทำร้ายพี่เขาแน่เลยใช่ไหมเฮ้ยพี่กัสตรงนั้นอีกตัวหนึ่งยิงก่อนเร็วเอาปืนยิงโอเคอุ้ยเฮ้ยพ่อจัดการให้มันอยู่บนเกาะภูเขายิงเฮ้ยนี่ตัวหนึ่งพี่กัสครับตอนนี้พ่อจัดการไดโนเสาร์ให้แล้วนะครับโอเคพี่เกศเล่นตามสบายนะครับทุกคนครับพ่อเอกจะใช้ปืนนี้แกล้งพี่เกศกับพี่กัสนะพี่เกศกับพี่กัสโดนปืนครับปืนน้ำฉีดครับเลยโดนแน่วิ่งหนีไม่ทันแล้วฉีดย้อนจำนวนได้โดยดีโอเคพี่กัสครับพี่กัสพี่เกศจัดการลูกสาวเขาตรงนั้นใช้ปืนเลเซอร์สกายยิงพลังแสงยิงเฮ้ยโอเคพี่กัสตรงนั้นอีกตัวหนึ่งมันอยู่บนภูเขายิงโอเคเฮ้ยพี่เกศเป็นอะไรไม่รู้เราต้องช่วยพี่เกศก่อนนะทุกคน เป็นปลาดาว เป็นปลาดาวเฮ้ยพี่กัสตรงนั้นอีกตัวหนึ่งยิงข้างหลังพี่กัสครับไดโนเสาร์มันจะมากินพี่เขาที่เล่นน้ำเลยอยู่การยิงก่อนลูกโอเคพี่กัสครับปืนของพี่กัสเนี่ยมันใส่น้ำเป็นกระสุนใช่ไหมกระสุนน้ำใช่ไหมครับโอ้พี่กัสพี่เกศไดโนเสาร์อยู่ตรงภูเขาไดโนเสาร์อยู่ตรงภูเขาตัวใหญ่มากเลยพี่กัสพี่เกศจัดการยิงนี่เราต้องใช้ปืนใหญ่เราต้องบอกให้เขายิงปืนใหญ่ใส่ดีกว่าใช่ไหมเพราะว่ามันยังไม่ตายโอเคพอจะบอกกันนะปืนใหญ่เอาจะยิงออกจากฐานแล้วปิ๊วทุกคนเรือสาวโดนปืนใหญ่ยิงตายแล้วพี่กัสครับตอนนี้พี่กัสก็เล่นน้ำทะเลมาสนุกไหมครับแล้วพี่เกศวันนี้เล่นน้ำทะเลสนุกไหมครับวันนี้มาเล่นชิงช้ากันอยู่ใช่ไหมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ออกัสเล็กทางช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ออกัสขอตัวลาไปก่อนไว้พบกัน EP ต่อไปว่าออกัสจะไปที่ไหนใช่ไหมครับพี่กัสสำหรับวันนี้บ๊ายบาย